คะละลุเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าแบดแลนด์เพราะปลูกพืชไม่ได้ความมีวิสัยทัศน์ของชุมชนบ้านคลองยางในการมองเห็นคุณค่าของพื้นที่ที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ดีที่นอกจากจะให้ความแปลกตาสวยงามแก่ผู้พบเห็นแล้วยังได้เปิดเผยแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาแก่คนทั่วไปอย่างที่เราได้เรียนรู้ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของละลุที่เป็นลักษณะเฉพาะบนที่ราบล้อมรอบด้วยภูเขาลักษณะของดินและกระบวนการเกิดดินผลจากกระบวนการกร่อนจากน้ำที่ไหลซึมผ่านใต้ผิวดินทำให้เกิดหลุมยุบขนาดเล็กและขนาดใหญ่ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดบนผิวโลกอย่างช้าและต่อเนื่องที่เราสามารถเรียนรู้ได้สิ่งที่สำคัญที่เราได้เรียนรู้จากละลุคือละลุเป็นผลจากกระบวนการกร่อนจากน้ำโดยมีมนุษย์เป็นผู้กระตุ้นให้เกิดกระบวนการดังกล่าวผลจากการตัดไม้อย่างมากของมนุษย์ในอดีตส่งผลให้เกิดการกร่อนของหน้าดินในขณะนั้นแม้ว่าธรรมชาติได้ปรับตัวโดยการสร้างหน้าดินขึ้นมาใหม่ผลของการกร่อนจากน้ำฝนทำให้ได้ภูมิลักษณ์แบบละลุซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยมากนักเนื่องจากสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นฝนชุกต้นไม้ขึ้นหนาแน่นแต่ในปัจจุบันพบว่ามีพื้นที่ลักษณะแบบละลุมากมายในประเทศไทยนักเรียนคิดว่าเราต้องการภูมิลักษณ์แบบละลุเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่คะ